แล้วมาตอนที่ดอกเล็บมือนาง EP ที่3เลยนะคะ หลังจากที่เราได้ถักขยายงานออกมาเป็นจำนวน5ช่วงลายให้นับอย่างนี้นะ1 2 3 4 5อันนี้แขนซ้ายแขนขวาจะตกอยู่ที่1 2 3 4 5 6 7 8แขนซ้ายแขนขวาจะตกอยู่ที่8ลายส่วนหน้าหลังจะตกอยู่ที่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10จะตกอยู่ที่10ลายนะคะหน้าอกของเราต้องการ36ถึง40นะคะตรงกลางก็คือ38ใช่ไหมแล้วก็วัดตรงนี้เลยค่ะมุมถึงมุมก็จะตกอยู่ที่19นะคะประมาณ19 2 38ก็ประมาณ38นิ้วค่ะแต่อย่างที่บอกมันยืดได้นะคะถึง40เลยแล้วก็36ก็ใส่ได้นะคะใส่ได้ถึง40เลยหลังจากที่เราได้ลักษณะนี้แล้วนะคะในขั้นตอนต่อไปเราจะทำการเชื่อมแขนค่ะแล้วก็ถักวนเป็นวงกลมนะคะเราจะไม่ใช้ไอตัวมาร์กตรงนี้แล้วเราก็แกะออกได้เลยเหลือไว้จุดนี้ก่อนก็ได้ค่ะแล้วให้เราปักเข็มเข้าไปตรงจุดที่เราจบแถวก็คือจุดตรงมุมนะคะนี่คือจุดตรงมุมเห็นไหมคะสีเหลืองเนี่ยเราจบแถวอยู่ที่โซ่3แล้วก็ปัก C ดึงผ่านตรงโซ่3ตรงมุมใช่ไหมคะทีนี้ให้เราค้างไว้ก่อนนะคะแล้วรูดงานค่ะรูดงานมาจนถึงมุมฝั่งนี้อันนี้ก็คือช่วงแขนนั่นเองนะคะที่ว่ามี8ดอกเนี่ยตรงนี้คือมุมเราจะจับมุมที่1กับมุมที่2เข้าด้วยกันนะคะอันนี้ด้านถูกเนาะแล้วก็ปักเข็มเข้าไปตรงมุมที่2นะคะตรง F เลยค่ะปักเข้าไปแล้วก็ดึงไหมผ่านนี่นะคะเราก็จะได้แขนด้านไหนด้านขวาก่อนเนาะเพราะตรงนี้เราจะทำเป็นด้านหลังนะคะต่อไปเราจะถักงานวนเป็นวงกลมรอบตัวค่ะเราจะขึ้นงานที่จุดนี้นะเราก็ดูลายค่ะในแถวต่อไปมันจะต้องทำแถวนี้ใช่ไหมก็คือโซ่7แล้วก็โซ่5 3ห่วงแล้วก็โซ่7เราจะขึ้นงานตรงนี้เลยนะคะให้เราถักโซ่7 1 2 3 4 5 6 7ไม่มีมุมแล้วนะเราก็เว้นนี่เลยค่ะเว้น1ห่วงแล้วก็ปัก x ลงในห่วงถัดไปเราจะได้ลักษณะนี้นะคะเดี๋ยวเราถักวนรอบตัวเราก็จะมาปิดงานตรงใต้รักแร้ตรงนี้ติดมาร์กไว้เราจะได้ไม่ลืมมาร์กของเราเป็นสีน้ำเงินแล้วนะคะทีนี้ต่อไปเราก็ถักโซ่5 3ห่วง1 2 3 4 5ห่วงที่1 2 3 4 5ห่วงที่1 2 3 4 5ห่วงที่แล้วก็จบแถวตรงนี้ด้วยโซ่7 1 2 3 4 5 6 7แล้วก็ปักลงบน X ตรงจุดรวบงานแถวที่แล้วนี่นะคะโซ่7โซ่5 3ห่วงจบตรงนี้ด้วยโซ่7ดอกต่อไปก็เหมือนกันค่ะ1 2 3 4 5 6 7เว้น1ปัก1 2 3 4 5 3ห่วงค่ะ1 2 3 4 5ห่วงที่ห่วงที่แล้วก็จบตรงนี้ด้วยโซ่7 1 2 3 4 5 6 7อย่าลืมนะตรงโซ่7ต้องข้าม1ห่วงก็คือมาปักลงตรง x นี่นะคะเราไม่สาธิตแล้วเนาะคงถักเป็นแล้วมาถึงขั้นนี้ให้ถักลักษณะนี้นะคะยาวไปจนถึงมุมที่3เดี๋ยวเราจะมาเชื่อมมุมที่3กับมุมที่4เข้าด้วยกันค่ะเราถักยาวมาจนถึงมุมที่3ตรงนี้แล้วนะคะทีนี้เราจะรวบแขนฝั่งนี้
ก่อนอื่นตรงนี้เป็นโซ่7ให้เราไป x กับโซ่3ค่ะเว้น1ห่วงสุดท้ายตรงนี้แล้วก็ปักลงตรงโซ่3เลยปัก x ค่ะเสร็จแล้วปักเข็มไปตรงมุมก็คือตรง F เลยนะคะเห็นไหมตรงนี้ปักเข็มเข้าไปค้างไว้ก่อนค่ะแล้วรูดงานรูดแขนฝั่งนี้มุมที่4นะคะเราจะเชื่อมมุมที่3มุมที่4เข้าด้วยกันแล้วก็ปักเข็มปักในด้านถูกนะคะปักเข้าไปตรง F ตรงมุมเลยนี่ปักเข้าไปแล้วดึงไหมผ่านนี่นะคะเราก็ได้แขนขวาแล้วก็ได้แขนซ้ายทั้ง2ข้างเสร็จเรียบร้อยทีนี้เราก็เริ่มถักเหมือนเดิมค่ะจากมุมที่4ไปจนถึงจุดเริ่มงานคือมุมที่1นะคะมาฝั่งนี้เราก็โซ่7เลยนี่นะคะเว้น1ห่วงปักลงในนี้เลยใต้รักแร้ฝั่งนี้ก็จะได้เป็นโซ่7แบบนี้นะคะแล้วก็ถักปกติด้วยโซ่3ห่วงริมฝั่งนี้ก็โซ่7 x ลงไปตรง x แถวที่แล้วตรงจุดรวบนี่นะคะก็ให้ถักเหมือนเดิมกับเมื่อกี้นี่แหละค่ะวนไปจนถึงจุดเริ่มงานเดี๋ยวเรามาปิดแถวให้ดูค่ะเราได้ถักยาวมาจนถึงจุดที่เรามาร์กไว้นะคะหลังจากที่เราได้โซ่3ห่วงตรงนี้ควรจะจบด้วยโซ่7ใช่ไหมแต่เราจะจบด้วยโซ่4ค่ะโซ่4นะแล้วก็พันเข็ม1ครั้งปักลงไปตรงจุดเริ่มงานนะคะดึงขึ้นมาปลด2ปลด2เราจะจบแถวแบบนี้ค่ะเพื่อที่ในแถวต่อไปเราจะขึ้นงานตรงกลางนะอันนี้ก็คือแทนโซ่7นั่นเองวิธีจบแถวคล้ายๆกับลายดอกมะลินะคะแถวต่อไปให้เรา x ลงไปที่เดิม1ครั้งในแถวนี้นะคะเราจะถักโซ่ 5x ลงในทุกๆห่วงวนรอบตัวค่ะ x ลงไป1 2 3 4 5ก็ x ลงไปลงในทุกๆห่วงเลยนะคะแถวนี้ถักง่ายไม่มีอะไรค่ะก็โซ่5ลงในทุกๆห่วงวนรอบตัวเลยนี่นะคะลายต่อไปก็จะขึ้นสับหว่างนะคะใต้รักแร้ก็จะมี1ดอกผุดขึ้นตรงนี้จุดเริ่มงานของเราก็ขยับมานี่นะคะจุดจบแถวอยู่ตรงนี้เราก็ขยับขึ้นมานี่นะคะรอยต่อของเราก็จะเริ่มเฉียงไปแล้วเราถึงกำหนดว่าด้านนี้ด้านรอยต่อเราจะเอาไว้เป็นคอหลังนะคะตรงนี้ให้ถักโซ่ 5x ลงในทุกๆห่วงวนรอบตัวค่ะใต้รักแร้ฝั่งนี้เหมือนกันโซ่5ลงในโซ่7แล้วก็โซ่5มาปักตรงนี้ก็จะมี1ดอกผุดขึ้นใต้รักแร้นะคะ1ดอกให้ถักวนรอบตัวเดี๋ยวเรามาจบแถวเราถักวนรอบตัวจนมาถึงจุดจบแถวนะคะในแถวนี้เราถักโซ่5วนรอบใช่ไหมเราก็จะจบแถวด้วยโซ่2แล้วก็ให้ถัก F หรือพันเข็ม1ครั้งค่ะปักลงไป F แถวที่แล้วตรง F นี่ก็แทนโซ่3แล้วนะคะบวกกับโซ่2ที่เราถักก็เป็นโซ่5เหมือนห่วงอื่นๆนะคะลักษณะขนาดเท่ากันเราจะจบแถวแบบนี้ในแถวต่อไปเราก็มาดูลายแถวต่อไปมันก็จะมี F ลงในห่วง7หลักใช่ไหมเราก็ถัก F ลงไป7ครั้งค่ะในห่วงแรกเลย1 2 3 4 5 6 7ได้7ห่วงก็ x ลงในห่วงถัดไปแล้วก็เลื่อนจุดจบแถวขึ้นมาตรงนี้นะคะเราจะมาจบแถวตรงนี้ในแถวถัดไปทีนี้ก็ถักโซ่3ห่วง1 2 3 4 5 x ลงไปห่วงที่1 1 2 3 4 5ห่วงที่2 1 2 3 4 5ห่วงที่3
เสร็จแล้วก็มาทำฐานดอกด้วย F 7 หลักเหมือนเมื่อกี้นี่ค่ะลงตรงนี้ดอกก็จะขึ้นตรงกลางนะคะตรงสับหว่างนั่นเองให้สังเกตงานตัวเองนะถ้าดอกไม่ลงสับหว่างแสดงว่าทำผิดให้รื้อค่ะถักไปเช็คไป5 6 7แล้วก็ x ลงห่วงถัดไปนี่ค่ะก็ถักวนรอบตัวลายนี้เลยนะคะถักไปจนถึงใต้รักแร้ฝั่งนี้ก็จะมี1ดอกผุดขึ้นตรงนี้ด้วย F 7 หลักลงในนี้ค่ะให้ถักยาวไปเดี๋ยวเรามาเจอกันตรงจุดจบแถวเราถักจนมาถึงจุดจบแถวเราได้2ห่วงแล้วใช่ไหมพอห่วงที่3เราจะจบแถวด้วยโซ่2แล้วก็ให้ F ปักลงไปบน F แถวที่แล้วปลดตรงนี้ก็จะกลายเป็นโซ่5นะคะเราก็จะได้3ห่วงแบบนี้แถวต่อไปเราก็จะขึ้นตรงกลางเหมือนเดิมในแถวต่อไปเราก็จะมาดูลายเราจะทำ F ขั้นด้วยโซ่1ทั้งหมด7หลักแล้วก็2ห่วงก็ F ลงไปเลยค่ะ F ลงไปบน F ขั้นด้วยโซ่1 F ลงในทุกหลักขั้นด้วยโซ่1นะคะจนครบทั้ง7หลัก4โซ่1 5โซ่1 6โซ่1หลักที่7ได้ครบ7หลักก็ให้ x ลงไปในห่วงถัดไปแถวนี้จะได้ลักษณะนี้นะคะทีนี้ก็ทำโซ่5 2ห่วง1 2 3 4 5เราจำไม่ได้เราก็มาดูลายที่เราถักนี่ค่ะมันก็จะเหมือนเดิมหมดเลยเพียงแค่มันไม่มีมุมแค่นั้นเองแล้วก็เริ่มทำ F โซ่1ทุกหลักนี่ค่ะถักวนไปอย่าลืมว่ามีโซ่5 2ห่วงนะคะแถวนี้เราก็เลื่อนจุดจบงานของเราขึ้นมาตรงนี้นะคะให้ถักวนรอบตัวเหมือนเดิมเดี๋ยวเรามาเจอกันเช่นเคยค่ะเราถักมาจนถึงจุดจบแถวเราได้1ห่วงแล้วใช่ไหมห่วงที่2เราจะจบแถวด้วยโซ่2แล้วก็ให้ F ลงบน F แถวที่แล้วตรงจุดรวบตรงนี้เลยค่ะปลดตรงนี้ก็จะกลายเป็นโซ่5นะคะเราจะเน้นช่วงจบแถวนะคะเพราะว่าถ้าเราทำผิดนี่งานเรามันจะไปไม่ได้เลยนะให้สังเกตแล้วก็ให้ระวังนิดนึงในแถวต่อไปเราก็ดูลายก็จะมีโซ่2 F โซ่2ทุกหลักเลยค่ะ F ลงไปโซ่2แถวที่แล้วขั้นด้วยโซ่1แถวนี้ก็จะขั้นด้วยโซ่2ค่ะมันก็จะไม่มีอะไรมากแล้วนะทีนี้หลักที่7แล้วก็ x ลงในห่วงถัดไปแถวที่แล้วมี2ห่วงแถวนี้จะเหลือโซ่5 1ห่วงนี่นะก็จะเหลือโซ่5บนนี้1ห่วงแล้วก็เริ่มถัก F โซ่2ลงในทุกห่วงแล้วก็ขั้นด้วยโซ่5 1ห่วงนะคะถักวนรอบเหมือนเดิมเดี๋ยวเรามาจบแถวค่ะเราถักวนจนมาถึงจุดเริ่มต้นในดอกสุดท้ายนะคะพอ F หลักสุดท้ายเนี่ย x ลงไปในนี้ตรงนี้ต้องขั้นด้วยโซ่5 1ห่วงใช่ไหมเราจะจบแถวด้วยโซ่2แล้วก็ F ค่ะลงไปใน F แถวที่แล้ว F ตัวนี้ก็แทนโซ่3นั่นเองนะไม่งงเนาะนี่ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะในห่วงสุดท้ายในแถวต่อไปเราก็จะเริ่มทำไอตัวที่ว่าเป็นเหมือนเม็ดข้าวโพดนี่นะคะตรงปลายสุดให้เรา F ลงไปใน F หลักแรก3หลักแล้วก็ปลดเข็มค่ะดึงผ่าน1 2 3แล้วก็ F 3หลักลงใน F หลักถัดไป1 2 3ใครไม่ปลดเข็มก็อย่าลืมนะคะพลิกงานแล้วปักลงใน F หลักที่1ดึงผ่านโซ่3ถักแบบนี้ก็จะรวดเร็วนะคะแล้วแต่ถนัดเลยถนัดปลดเข็มหรือถนัดพลิกงานแบบไม่ปลดเข็ม
ก็จัดไปตามความต้องการเลยค่ะ ถักแบบนี้ลงครบทั้ง7 หลัก เราจะถักให้ดูดอกนี้ดอกเดียวนะคะ ในหลักสุดท้าย นี่ค่ะ ถ้าไม่ปลดเข็มก็จะรวดเร็วทันใจ แล้วก็ให้ x ลงไปในโซ่5 1 2 3 4 5 6 7 ครบทั้ง7 หลักแล้วนะคะ ดอกถัดไปก็เหมือนเดิม f ลงไป 1 2 3 นี่ค่ะ นี่ถักเหมือนกันยาวไปเลยนะคะ เราจะเน้นแค่ช่วงจบแถวแล้วก็ขึ้นแถวใหม่แค่นั้นเองค่ะ แล้วก็อย่าลืมเลื่อนห่วงขึ้นมาด้วย เนี่ยกลัวลืมนะคะ ถ้าใครยังไม่ชำนาญก็จะลืมง่ายตรงนี้ค่ะ จุดจบแถวของเรา ให้ถักแบบนี้วนรอบตัวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตการจบแถวแล้วก็ขึ้นช่วงลายใหม่ ลายก็จะขึ้นสับหว่างตรงนี้ค่ะ เราถักมาจนถึงหลักสุดท้ายนะคะ ตัวเม็ดสุดท้ายนี้เราก็เอามาซีดึงผ่านกับจุดที่เราเริ่มงานหรือตรงจุด F ตรงนี้นะคะของแถวที่แล้วเนี่ย ดึงผ่าน เราจบแถวนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะสาธิตการขึ้นช่วงลายดอกถัดไปค่ะ เราก็ Copy ช่วงนี้เลยค่ะ งานมันจะวนซ้ำกันนะคะ ก่อนอื่นเราจะถักโซ่7 1 2 3 4 5 6 7 แล้วก็เว้น1 ห่วง ปักลงหลักถัดไปค่ะ ต่อด้วยโซ่5 3 ห่วง 1 2 3 ริมนี้ก็ถักโซ่7ค่ะ แล้วก็ปักลงตรงจุด X หรือจุดรวบดอกตรงนี้เลยนะคะ นี่ งานมันก็จะมีแค่นี้นะคะ เราขึ้นต้นด้วยโซ่7 โซ่5 3 ห่วง เหมือนลักษณะตรงใต้รักแร้เลยค่ะ ถักวนไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจบแถวให้ดูอีก1 ครั้ง เราถักมาจนถึงดอกสุดท้ายนะคะ ได้โซ่5 3 ห่วง ตรงนี้ควรจะเป็นโซ่7ใช่ไหมคะ เราจะจบงานเหมือนต้นคลิปเลยค่ะจำได้ไหม เราจบด้วยโซ่4แล้วก็ F 1 2 3 4 แล้วก็ F หรือพันเข็ม1 ครั้ง ปักลงไปตรงจุดเริ่มงานค่ะ F ตัวนี้ก็แทนโซ่3บวกโซ่4ก็เป็นโซ่7เหมือนที่ผ่านมานะคะ เราจะจบแถวแบบนี้ ในแถวต่อไปนะคะ เราก็ตั้งแต่ต้นคลิปเลยค่ะ ต่อไปก็คือโซ่ 5x วนรอบ 1 2 3 4 5 อันนี้เราจะไม่ถักซ้ำแล้วนะคะ นี่ค่ะ 1 2 3 4 5 โซ่5ลงในทุกๆช่องวนรอบตัวเลยค่ะ แล้วก็มาจบแถวที่เดิมด้วยโซ่2นะคะ ต่อไปนี้เราก็ Copy เลยค่ะ โซ่2แล้วก็ถักแถวต่อไป F 7 หลักลงในฐานตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ เราก็เริ่ม Copy งาน1 2 3 4นะคะ ดอกใหม่ก็จะผุดขึ้นตรงนี้ค่ะ ผุดขึ้นสับหว่างนะ ถักซ้ำๆวนรอบตัวจนได้ความยาวตามต้องการนะคะ อันนี้ใต้รักแร้ของเราเห็นไหมคะ จะมี1 ดอกผุดซ้ายขวาค่ะ นี่ค่ะ1 ช่วงลายก็มีแค่6 แถวนะคะ ต่อไปนี้สำหรับคนที่ไม่ต้องการถักเป็นเดรสพอถึงช่วงสะโพกหรือคุณได้ความยาวตามต้องการ คุณก็ตัดเก็บหางไหมถักริมสวยๆได้เลยนะคะ แต่สำหรับเสื้อตัวนี้สาวน้ำมนต์จะถักเป็นชุดเดรสนะคะ ฉะนั้นให้ถักความยาวไปเรื่อยๆจนถึงช่วงใกล้ๆสะโพกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาขยายลาย งานเราจะได้บานออกเล็กน้อยเพื่อรับกับช่วงสะโพกนั่นเองค่ะ
สำหรับคลิปนี้เพื่อความยาวของคลิปจะได้ไม่ยาวเกิน ขอจบไว้แค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ใน EP ที่ 4สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ